หมอบ้านซีรีส์แฟ้มลับคดีพิศวงตอนศพพิษ The Toxic Lady ปริศนาทางการแพทย์ที่โลกยังหาคำตอบไม่ได้ ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญดำดิ่งเข้าสู่เรื่องจริงที่สุดระทึกนี้พร้อมกันได้เลย คืนนั้นโรงพยาบาล Riverside ไม่ได้กลายเป็นสมรภูมิเพราะไวรัสหรือผู้ก่อการร้าย แต่มันเริ่มต้นขึ้นทันทีที่เลือดของเธอสัมผัสกับอากาศ พยาบาลคนแรกสลบเหมือดอีกคนเริ่มหายใจไม่ออกผิวหนังของพวกเขารู้สึกเหมือนโดนไฟเผาเจ้าหน้าที่ 23 คนล้มป่วยลงกระทันหันจนต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินระดับสูงสุดไปทั่วทั้งเมืองร่างกายของมนุษย์คนหนึ่งกลายเป็นโรงงานผลิตก๊าซพิษได้อย่างไรและทำไมจนถึงวันนี้ความจริงยังคงถูกพยายามปกปิดยินดีต้อนรับสู่แฟ้มลับการแพทย์ครับวันนี้เราจะไปหาคำตอบของปริศนากลอเรีย รามิเรสแต่ก่อนจะไปถึงวินาทีวิกฤตเราต้องรู้จักกับผู้หญิงคนนี้ก่อนกลอเรีย รามิเรสเธอคือคุณแม่ลูก2วัย31 ปีชีวิตของเธอเรียบง่ายมาตลอดจนกระทั่งโรคมะเร็งปากมดลูกระยะสุดท้ายเริ่มลามไปทั่วร่างกายใครจะคิดว่าการเข้าโรงพยาบาลในคืนนั้นจะเปลี่ยนเธอให้กลายเป็นบุคคลที่อันตรายที่สุดในโลก 20:15 นาทีกลอเรียถูกส่งตัวเข้ามาที่ห้องฉุกเฉินด้วยอาการหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันเธอดูสับสนหายใจหอบถี่และความดันโลหิตลดต่ำลงอย่างรวดเร็วทีมแพทย์รีบให้ยาคลายกล้ามเนื้อและยาระงับประสาทแต่ร่างกายของเธอกลับไม่ตอบสนองเลยจนถึงตอนนี้ทุกอย่างยังดูเหมือนเคสฉุกเฉินทั่วไปจนกระทั่งพยาบาลเริ่มถอดเสื้อผ้าของเธอออกเพื่อติดแผ่นกระตุ้นหัวใจทุกคนในห้องเริ่มสังเกตเห็นสิ่งเดียวกันผิวหนังของกลอเรียมีคราบมันวาวแปลกๆปกคลุมอยู่และมีกลิ่นเหม็นรุนแรงคล้ายกระเทียมผสมผลไม้เน่าฟุ้งกระจายออกมาจากปากของเธอซูซานเคนพยาบาลที่ดูแลอยู่ตัดสินใจเจาะเลือดเพื่อนำไปวิเคราะห์หาต้นต่อแต่วินาทีที่เลือดสีเข้มไหลเข้าสู่หลอดฉีดยากลิ่นแอมโมเนียก็เตะจมูกเธออย่างจังเธอยื่นหลอดเลือดนั้นให้ดร.จูลี่ กอชินสกี้เมื่อส่องดูกับแสงไฟพวกเขาต้องตกตะลึงเพราะในเลือดนั้นมีผลึกสีขาวรูปปากฉลามลอยอยู่เต็มไปหมดดร.จูลี่ก้มลงดมกลิ่นจากหลอดเลือดนั้นและนั่นคือความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอไม่กี่วินาทีหลังจากดมกลิ่นจากหลอดเลือดซูซานเคนพยาบาลคนแรกเริ่มรู้สึกว่าใบหน้าของเธอร้อนเผาเหมือนโดนไฟเผาเธอก้าวขาไม่ออกและล้มฟุบลงกับพื้นทันทีในขณะที่ดร.จูลี่ กอร์ชินสกี้เริ่มรู้สึกคลื่นไส้อย่างรุนแรงเธอรีบเดินไปที่เคาน์เตอร์พยาบาลเพื่อขอความช่วยเหลือแต่มันสายไปแล้วพนักงานคนที่3เริ่มมีอาการชักกระตุกเจ้าหน้าที่คนอื่นๆที่วิ่งเข้ามาช่วยกลับต้องชะงักเพราะอากาศในห้องนั้นเริ่มหนักและมีกลิ่นเคมีรุนแรงจนหายใจไม่ออกคำสั่งด่วนที่สุดถูกประกาศผ่านลำโพง Evacuate อพยพทุกคนออกจากห้องฉุกเฉินเดี๋ยวนี้นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่โรงพยาบาลต้องย้ายคนไข้มาไว้ที่ลานจอดรถในขณะที่ข้างนอกวุ่นวายข้างในห้องฉุกเฉินยังมีทีมแพทย์กลุ่มเล็กๆที่ยอมเสี่ยงตายอยู่กับกลอเรียพวกเขาสวมหน้ากากและพยายามปั๊มหัวใจเธอเป็นครั้งสุดท้ายแต่ทุกอย่างก็ไร้ผล 20:50 นาทีกลอเรีย รามิเรสถูกประกาศว่าเสียชีวิตแต่เรื่องราวที่น่ากลัวเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเพราะศพของเธอยังคงแผ่รังสีความเป็นพิษออกมาไม่หยุดดร.จูลี่ถูกส่งตัวเข้า ICU ทันทีเธอมีอาการสาหัสถึงขั้นตับอักเสบปอดมีน้ำท่วมและเนื้อเยื่อกระดูกเริ่มตายคำถามคือสารพิษอะไรที่ร้ายแรงขนาดทำลายร่างกายมนุษย์ได้รวดเร็วขนาดนี้ศพของกลอเรียถูกบรรจุลงในโลงเหล็กปิดสนิทและถูกนำไปไว้ในห้องเก็บศพที่แยกส่วนออกมาเป็นพิเศษถึงเวลาที่เหล่านักสืบสวนและนักเคมีระดับประเทศต้องก้าวเข้ามาหลังจากการเสียชีวิตที่สั่นสะเทือนไปทั้งแคลิฟอร์เนียศพของกลอเรียไม่ได้ไปที่ห้องชันสูตรทั่วไป
แต่กลับมีนักวิทยาศาสตร์จากแลบระดับชาติอย่างลอเรนซ์ ลิเวอร์มอร์ก้าวเข้ามา พวกเขาสงสัยสิ่งเดียวกัน อะไรคือผลึกสีขาวที่พยาบาลเห็นในเลือด และมันเกี่ยวอะไรกับกลิ่นแอมโมเนียและคราบมันวาวบนตัวเธอ จากการวิเคราะห์เชิงลึก พวกเขาพบเบาะแสแรก มันคือสารที่ชื่อว่า DMSO หรือ Dimethyl Sulfoxide ซึ่งมักใช้เป็นครีมบรรเทาปวดสำหรับนักกีฬา หรือแม้แต่ผู้ป่วยมะเร็ง กลอเรียอาจใช้ครีมนี้เพื่อลดความเจ็บปวดจากมะเร็งระยะสุดท้าย แต่นี่คือจุดที่น่าทึ่งครับ เมื่อครีมนี้ซึมเข้าสู่กระแสเลือด และไปเจอกับออกซิเจนปริมาณมหาศาลจากหน้ากากช่วยหายใจ มันได้เปลี่ยนร่างเป็น DMSO2 หรือ Dimethyl Sulfone ซึ่งเจ้าสารตัวนี้เองที่มีคุณสมบัติประหลาด มันจะตกผลึกเป็นเกล็ดสีขาวทันทีเมื่ออยู่ในอุณหภูมิห้อง แต่นั่นยังไม่พอที่จะทำให้พยาบาลเกือบตาย จนกระทั่งหมอทำการปั๊มหัวใจช็อกกระแสไฟฟ้าสูงผ่านร่างของกลอเรีย แรงกระตุ้นไฟฟ้าและปฏิกิริยาในร่างกาย เปลี่ยนผลึก DMSO2 ให้กลายเป็นไดเมทิลซัลเฟตซึ่งเป็นก๊าซพิษร้ายแรงที่ใช้ในสงครามเคมีก๊าซพิษชนิดนี้ทำลายเซลล์แบบไม่เลือกหน้า มันทำให้ตับอักเสบปอดพัง และที่สำคัญ มันทำให้เนื้อเยื่อกระดูกของพยาบาลตายลงอย่างช้าๆเหมือนโดนรังสีพิษ ทฤษฎีสารเคมีดูสมบูรณ์แบบใช่ไหมครับ ทุกอย่างดูมีเหตุมีผล แต่เมื่อรายงานฉบับนี้ถูกส่งให้หน่วยงานสาธารณสุข พวกเขากลับโยนมันทิ้งลงถังขยะ เจ้าหน้าที่รัฐออกมาแถลงสรุปสั้นๆว่า เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นเพียงแค่ Mass Psychogenic Illness หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ อุปทานหมู่เท่านั้น พวกเขาอ้างว่าพยาบาลแค่คิดไปเอง เพราะความเครียดจากการเห็นคนไข้วิกฤต จนทำให้สมองหลั่งสารบางอย่างที่ทำให้ป่วยตามกัน แต่คำถามคือ อุปทานหมู่ทำให้พยาบาลต้องเข้า ICU จริงๆ หรือ ดร.จูลี่และพยาบาลคนอื่นๆ โกรธแค้นมาก พวกเจอออกมาโต้กลับว่า อุปทานหมู่ไม่ทำให้เนื้อเยื่อกระดูกของฉันตาย ผลการตรวจแลบของเธอพบความเสียหายทั้งกายภาพที่ชัดเจนเกินกว่าจะบอกว่าคิดไปเอง แล้วทำไมรัฐบาลถึงพยายามดันเรื่องอุปทานหมู่ ครอบครัวของกลอเรียเริ่มตั้งข้อสังเกตว่าโรงพยาบาลอาจจะกำลังปกปิดบางอย่างที่น่ากลัวกว่านั้น มีทฤษฎีหนึ่งที่น่าขนลุกบอกว่าจริงๆแล้วโรงพยาบาลอาจมีก๊าซพิษรั่วไหลจากระบบแอร์อยู่ก่อนแล้วและกลอเรียก็แค่เหยื่อคนหนึ่งที่เข้ามาในช่วงเวลานั้นพอดี หรืออีกทฤษฎีที่ดาร์กยิ่งกว่านั้นคือกลอเรียอาจจะได้รับยาผิดประเภทจากห้องแลบที่ทำผิดกฎหมายจนทำให้เลือดของเธอกลายเป็นพิษแต่ไม่มีใครกล้ายอมรับความจริงเรื่องนี้การสืบสวนถูกสั่งปิดอย่างรวดเร็วศพของกลอเรียถูกฝังในโลงตะกั่วที่หนาเป็นพิเศษราวกับว่าพวกเขาไม่ได้ต้องการฝังร่างเธอเท่านั้นแต่ต้องการฝังความจริงทั้งหมดลงไปด้วยสุดท้ายคดีของกลอเรีย รามิเรสก็จบลงด้วยการประนีประนอมในชั้นศาลครอบครัวของเธอไม่เคยได้รับคำขอโทษอย่างเป็นทางการและพยาบาลที่พิการตลอดชีวิตก็ได้รับแค่เพียงเงินชดเชยที่แลกไม่ได้เลยกับสุขภาพที่เสียไปร่างของเธอถูกฝังอยู่ในหลุมศพเบอร์ 33 ที่สุสานโอลิเวตในโลงศพที่ปิดผนึกอย่างแน่นหนาราวกับว่าโลกใบนี้ยังคงหวาดกลัวในสิ่งที่อยู่ในตัวเธอแม้เธอจะจากไปนานกว่า30 ปีแล้วก็ตามเรื่องนี้ทิ้งคำถามที่สำคัญไว้ให้เราครับว่าในห้องฉุกเฉินคืนนั้นเกิดปฏิกิริยาเคมีที่เหลือเชื่อหรือเป็นความผิดพลาดของระบบที่พยายามป้ายความผิดให้คนตายหรือบางทีร่างกายมนุษย์อาจมีความลับที่เรายังไม่พร้อมจะเข้าใจแล้วคุณล่ะครับเชื่อในวิทยาศาสตร์
หรือเชื่อในการปกปิดคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนถ้าชอบแฟ้มลบทางการแพทย์แบบนี้อย่าลืมกด subscribe และแชร์เรื่องนี้ให้เพื่อนดูแล้วเจอกันในคดีหน้าครับสวัสดีครับ